ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแล้วทำไมพวกหนูถึงอยากรู้เรื่องรีสอร์ทนั้นล่ะจ๊ะพอดีว่าพวกเรากำลังหาสถานที่เก่าแก่สำหรับทำทีสิทธ์อะค่ะแล้วพอดีไปเห็นรูปวาดพร้อมกับลายเซ็นที่รีสอร์ทนั้นพอดีดูเหมือนว่าจะเป็นของจอมขวัญวรการกุลเขาวาดไว้เมื่อวันที่24กุมภา2515ก็เลยอยากจะทราบประวัติของสถานที่นั้นนะคะแต่เรื่องที่น้าจะเล่ามันก็ไม่ได้เก่าแก่ถึงขนาดสมัยล้านนานะไม่เป็นไรเลยค่ะตระกูลนรการกุลเป็นเศรษฐีเก่าเมืองเชียงใหม่เปิดธุรกิจค้าขายจนขยายเป็นรีสอร์ทสมัยคุณตาก็รุ่นเดียวกับจอมขวัญนั่นแหละแต่ยุคที่รุ่งเรืองที่สุดก็เป็นยุคของคุณทวดกับคุณจอมทัพคุณตาทำงานอยู่ที่รีสอร์ทตั้งแต่สมัยอายุ17เลยทำให้รู้บางอย่างที่ตระกูลนั้นพยายามปกปิดไว้ก็เรื่องของเจ้าของรูปวาดนั่นแหละรีสอร์ทถูกบริหารโดยคุณจอมทัพกับคุณปิยดานรการกุลมีทายาท3 คนเป็นชาย2 หญิง 1จอมเดชเป็นพี่ชายคนโตก็ออกไปรับราชการส่วนจอมพลเป็นแฝดพี่ของจอมขวัญนั่นก็ไม่เอาธุรกิจอะไรเลยความหวังของพ่อแม่ก็เลยมาตกอยู่ที่จอมขวัญลูกสาวคนเล็กที่เป็นคนหนูเอาแต่ใจพอจบมัธยมปลายผู้แฝดก็ไปเรียนต่อที่เมืองนอกช่วงนั้นข่าวก็เงียบไปพักใหญ่กลับมาอีกทีก็เปิดตัวแฟนคนไทยที่ไปเจอกันที่อังกฤษตอนนั้นนะฮือฮากันทั้งจังหวัดเพราะจอมขวัญมีแฟนเป็นผู้หญิงผู้หญิงคนนั้นน่ะบ้านมีฐานะเป็นลูกเศรษฐีร้านทองถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะชื่อกรกวีหรือกวีกรอะไรนี่แหละแต่สมัยนั้นก็ยังไม่เปิดกว้างเหมือนตอนนี้แน่นอนว่าที่บ้านน่ะหลับไม่ได้เพราะกลัวว่าจะทำให้ครอบครัวอับอายเสื่อมเสียชื่อเสียงจอมขวัญก็เลยยื่นข้อเสนอว่าจะรับช่วงธุรกิจต่อแต่แลกกับที่บ้านต้องยอมให้คบกันอย่างเปิดเผยแต่คุณปิยดาก็ยังทำใจยอมรับไม่ได้คุณปิยดาก็เลยคิดว่าจะไปเกลี้ยกล่อมลูกชายทั้งสองให้มารับช่วงบริหารรีสอร์ทแต่ก็ไม่มีใครยอมผ่านไปไม่นานก็ต้องยอมอ่อนข้อให้กับลูกสาวคนเล็กซึ่งนั่นก็เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดจอมขวัญใช้รูปวาดฝีมือตัวเองตกแต่งห้องโถงทั้งหมดช่วงนั้นจอมขวัญก็ไปหากับกรกวีเป็นประจำคบกันอยู่หลายปีแต่การคบกันก็ไม่ได้ราบรื่นมีปากเสียงถึงขั้นลงไม้ลงมือกันอยู่หลายครั้งพอคุยเรื่องการแต่งงานกรกวีก็เริ่มตีตัวออกห่างพอถูกทิ้งทางบ้านก็ลุมประณามซ้ำเติมก็มีแต่จอมพลเนี่ยแหละที่คอยปลอบแล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้กับน้องปิยดาหวังจะเปลี่ยนใจลูกสาวเลยพาดนัยลูกชายของเพื่อนมาแนะนำให้กับจอมขวัญหวังจะดามใจแต่จอมขวัญก็อาละวาดหนักกว่าเดิมดอกไม้สวยๆสำหรับน้องจอมขวัญคนสวยนะครับ พี่ดนัยเอาดอกไม้มาให้อย่าเสียมารยาทสิยายขวัญยายขวัญบอกแม่แล้วใช่ไหมว่ามันไม่มีใครมาแทนที่พี่กอดได้
แม่บางคนคงได้กลับไปเถอะค่ะ ก็ลองคุยกับพี่เขาดูก็ไม่เสียหายอะไรนี่อย่าทำให้ฉันขำหน้าเลยนี่ลูกชายเพื่อนสนิทฉันนะเข้าใจไหมยายขวัญออกไปเดี๋ยวนี้นะบอกให้ออกไปไงยายขวัญแม่ก็รู้ว่าหนูไม่ชอบอะจะพามาทำไมวะตั้งสติยายขวัญตั้งสติเดี๋ยวนี้ยายขวัญตั้งสติ ใจเย็นก่อน อย่าไปยุ่งฉันกลับบ้านไปเดี๋ยวนี้นะจอมพลดูน้องเธอเลยนะออกไป ใจเย็นก่อน บอกให้ออกไปไงนี่มันก็ดูสิ ใจเย็นก่อน พี่กอนเขาไปไหนอะหนูไม่ดีตรงไหนหรอคะทำไมพี่กอนเขาไม่มาหาขวัญเลยอะ ตอนแรกเหมือนจอมขวัญจะเริ่มถอดใจเรื่องกรกวี แต่ไม่รู้จู่ๆทำไม จอมขวัญก็ไปหากรกวี จนเจออยู่กับใครรู้ไหม พี่บุญธรรมที่แม่รับมาเลี้ยง พี่กรณ์ขวัญแก ขวัญถอยไปอย่ามายุ่งกับคนของพี่ นี่พี่กรณ์ปกป้องมันเหรอคะบ้านฉันดูแลแกอย่างดี นี่คือสิ่งที่แกตอบแทนฉันเหรอหน้าด้านไม่มีปัญญาหาเองแล้วใช่ไหมอะถึงต้องมาแย่งกับคนอื่นอย่างเงี้ย ขวัญแต่เราเลิกกันแล้วนะ อีกอย่างเขาก็ไม่ได้แย่งของใครด้วย แต่ขวัญไม่เคยเลิกกับพี่กรณ์ถ้าพี่กรณ์อยากเลิกกับขวัญขวัญจะฆ่าตัวตาย เลิกสักทีเถอะนะ นิสัยที่อะไรไม่ได้ดั่งใจแล้วก็ขู่จะฆ่าตัวตายเนี่ยโตแล้วนะขวัญหัดยอมรับความจริงบ้าง พี่กรณ์จะไม่กลับมาหาขวัญจริงๆใช่ไหมคะแกขวัญใจเย็นก่อนขวัญ ขวัญใจเย็นก่อนนะ พี่ยอมแล้ว พี่ยอมแล้ว ขวัญกลับไปรอพี่ที่บ้านก่อน เดี๋ยวพี่จะตามไป จอมขวัญเรียกร้องความสนใจได้สำเร็จ จนทำให้กรกวีกลับมา แต่คนมันหมดรักแล้วอ่ะ กลับมาไม่นานก็หนีไปเหมือนเดิม จอมขวัญเสียใจจนเสียสติ พยายามทำร้ายตัวเอง ทั้งกรีดข้อมือ ทั้งกินยาเกินขนาด จนทำให้คุณปิยดา ต้องตามกรกวีกลับมาหา ขวัญหยุด พอได้แล้ว คุณ พ่อแม่ ใครก็ได้ ช่วยด้วย ช่วยเรียกรถพยาบาลทีครับ จอมขวัญจอมขวัญเป็นใครนะลูกจอมขวัญขวัญลูกขวัญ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 เกิดอะไรขึ้นกับน้องเกิดอะไรขึ้นกับน้องขวัญน้ำตาลูกขวัญน้ำตาแม่นะขวัญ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 จะต้องได้ลูกรักหนึ่งนะขวัญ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 มาคุยกับพ่อก่อนนะลูกขวัญไม่เป็นไร พี่ก่อนกลับมาหาขวัญแล้วอย่าทิ้งขวัญไปนะ กรกวีได้ของขวัญสีเลือด เป็นชีวิตอดีตคนรักในวันเกิดของตัวเอง ส่วนจอมพลก็เสียใจที่ช่วยน้องไม่ทัน หนีไปบวชไม่ศึก แล้วกรกวีเขาทำยังไงต่อเหรอคะ ก็ขอขมาพ่อแม่จอมขวัญแล้วก็ทิ้งทุกอย่างที่เกี่ยวกับบ้านหลังนั้น ไปกินอยู่กับชู้นั่นแหละ ขนาดงานศพของแฟนตัวเองแท้ๆยังไม่มีแม้แต่พวงหรีดเลย ไม่รู้ว่าที่น้าเล่าไปนี่พอจะไปทำงานวิจัยได้ไหม ดูมันเป็นเรื่องไร้สาระยังไงก็ไม่รู้ ไม่ไรสาระเลยค่ะ พวกเราได้ข้อมูลเยอะมาก ขอบคุณนะคะ แล้วหลังจากที่จอมขวัญตายตระกูลเขาเป็นยังไงต่อล่ะคะ จอมเดชก็ไปทำงานที่กรุงเทพไต่เต้าจนเป็นข้าราชการระดับสูง
แต่พออำนาจอยู่ในมือ ก็แอบกินใต้โต๊ะจนโดนคดี ถูกจับติดคุก พ่อแม่ก็แก่มากแล้ว ลูก3 คนก็พึ่งไม่ได้สักคน ก็เลยยอมขายธุรกิจให้กับเจ้าของคนปัจจุบัน แล้วก็ตอมใจตายตามไปนั่นแหละ แล้วตอนนี้พระจอมพลบวชอยู่ที่ไหนเหรอคะ มีคนเห็นท่านบิณฑบาตอยู่อีกอำเภอหนึ่งนะ แต่หลังจากนั้นก็ไม่มีใครเห็นท่านอีกเลย แล้วจอมเดชเขาติดคุกอยู่ที่ไหนเหรอคะ ตายในคุกเกือบ10 ปีแล้ว แล้วจุดที่จอมขวัญเขาฆ่าตัวตายอยู่ที่ไหนเหรอคะคุณน้า ตายคาบ้านพักตากอากาศของตระกูลนั่นแหละแต่นี่อย่าคิดไปเลยนะ จอมทัพอะปลูกบ้านพักตากอากาศไว้กลางป่าหลังรีสอร์ท พอครอบครัวนี้ตายหมด บ้านก็ถูกปล่อยรกร้าง จนคนเขาลือกันว่าเป็นบ้านผีสิง นี่เฮี้ยนถึงขนาดมีหลายคนเข้าไปลองดีแล้วกลับออกมาไม่ได้อีกเลยนะ เพราะหลงอยู่ในป่าเปรตอะ อาบเดตแป๊บนะคะคุณน้า ใช่บ้านหลังนี้ไหมคะ ใช่ บ้านหลังเนี้ยแหละ จอมขวัญวาดรูปนี้เป็นรูปสุดท้ายก่อนตายอะ แล้วถ้าพวกเราอยากจะเข้าไปที่นั่น คุณน้ามีพรานป่าแนะนำพวกเราไหมคะ โอ้ยไม่มีใครกล้าเข้าไปแล้ว ก็คงจะมีแต่พระธุดงค์รูปเดียวที่บำเพ็ญศีลอยู่ในป่าเป็ดนั่นแหละที่อยู่ได้ แต่น้าเคยได้ยินมานะ ว่ามีพวกกล้าท้าผีผูกเชือกนำทางเอาไว้นี่ถ้าอยากเข้าไปจริงๆอะลองเข้าไปตามเชือกนำทางดูสิป่าเป็ดอะอยู่หลังรีสอร์ทนี่เอง รีบนอน พรุ่งนี้จะได้เข้าป่าเปรตไปตามหาพระธุดงค์กัน พอจะมีวิธีอื่นที่ไม่ต้องเข้าป่านะไหมอ่ะที่ชื่อว่าฟังดูน่ากลัวแล้วอ่ะ เราต้องเข้าไปที่นั่น ถ้าอยากจบเรื่องนี้ วินพอจะจำเรื่องที่ป้าจำเนียนเล่าได้ไหม ที่บอกว่าข้าราชการโกงเงินหลวงจนโดนจับได้ เมียเลยต้องพาลูกหนีหนี้ คนนั้นคือจอมเดช นรการกุล แต่สิ่งที่ป้าจำเนียนกับน้านงนุชเล่าต่างกันเนี่ย คือเรื่องของจอมขวัญ ลูกสาวที่ป้าจำเนียนหมายถึงน่าจะเข้าใจได้ว่าเป็นจอมขวัญ อืม แต่ก็ไม่ใช่ เพราะว่าจอมขวัญเป็นน้องสาวของจอมเดช แล้วจอมขวัญก็ไม่เคยไปกรุงเทพด้วย เพราะว่าพอจบม .6 เนี่ยก็ไปต่อที่อังกฤษกับจอมพลทำไมเรื่องเล่าไม่ตรงกัน เรื่องมันนานมาแล้วอะข้อมูลอาจถูกบิดเบือนได้ แต่เราว่าที่น้านงนุชเล่าเนี่ย เชื่อถือได้นะ เพราะว่าเขาใกล้ชิดกับครอบครัวนั้นมากกว่า จอมขวัญจะต้องแตกสลายเพราะกรกวีขนาดไหนเข้าใจดีเลยอะเพราะเราก็เคยคิดฆ่าตัวตายเพราะแม่เหมือนกัน ไม่เป็นไรนะ
แล้วปุณมากับเราแบบนี้ แม่อยู่กับใครอะ อยู่คนเดียว ไม่เป็นห่วงแม่หรอ ห่วงสิ ถามได้ เราก็เหมือนกัน ยิ่งพอพี่แวนจากไปแล้วอะถ้าเรายังจะมาตายอีกเราก็ไม่รู้เลยว่าพ่อกับแม่จะอยู่ยังไง เราเข้าใจบุญนะ เพราะงั้นถ้าเกิดว่าบุญอยากเปลี่ยนใจ แล้ววินคิดว่าวินสู้กับผีจอมขวัญคนเดียวไหวเหรอ ต่อให้เรากลับไปตอนนี้อ่ะ ก็ไม่มีอะไรรับประกันได้เลยว่ามันจะไม่กลับมาแก้แค้น วินอย่าลืมสิ เราก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เหมือนกัน เราแค่ไม่อยากให้บุญตกอยู่ในอันตราย ขอบคุณที่เป็นห่วงนะ แต่มันจะดีกว่า ถ้าเราทั้งคู่จบเรื่องนี้ได้ มาชนะจอมขวัญไปด้วยกันนะ วินทำให้เรานึกถึงพี่ชายนะ เราคงรู้สึกไม่ต่างกัน พี่แหวนเป็นเหมือนเกราะป้องกันให้เราตอนที่เราอ่อนแอ เป็นกำลังใจให้เราในวันที่เราท้อ แต่มันคงไม่มีอีกแล้ว ตอนที่พ่อเราตายเพราะไม่ฟังคำทำนาย เราไม่สำนึกเลยเว้ย ตอนที่แม่ขอให้เราใช้คาถาอาคมช่วยเหลือคนอื่น เราก็ไม่สนใจ เพราะเราคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องของตัวเองทำไมต้องทิ้งชีวิตวัยรุ่นไปช่วยเรื่องของใครก็ไม่รู้อะ จนวันหนึ่งพี่ชายเราโดนยิงตายคาที่ ตอนที่ขี่มอไซค์ไปรับเราหน้าปากซอย แต่ที่เจ็บใจคืออะไรรู้ปะมันบอกว่ามันยิงผิดตัวเว้ย มันเลยเป็นตาบาปในใจเรามาตลอดอะ ถ้าเราเชื่อแม่ตั้งแต่แรกมันก็คงจะไม่เป็นอย่างนี้ มันจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเลยอะ ไม่เป็นไรนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องรอดไปด้วยกันนะวิน ตื่น ตื่น บุญ
เป็นอะไรหรือเปล่าคะ บาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่าคะ พวกเราไม่เป็นไรค่ะ งั้นเชิญด้านนี้ดีกว่าค่ะเชิญเลยค่ะ ด้านนี้ค่ะเชิญค่ะ พวกทัพขอทางนะครับขอทางหน่อยครับพวกทัพขอทางครับ ตอนนี้เราควบคุมเพลิงได้แล้วค่ะ สาเหตุน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร สักครู่นะคะกำลังหาให้อยู่นะคะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะติดต่อทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาดูพื้นที่อีกทีนะคะ ขอบคุณมากนะครับ ดีค่ะ ขอโทษด้วยนะครับคุณลูกค้า ขอโทษด้วยครับ แสงจันทร์ยังหาที่พักใหม่ให้กับลูกค้าไม่ได้อีกเหรอ คุณไกรสอนคะ ตอนนี้โรงแรมละแวกเนี้ยเต็มหมดเลยค่ะ ถ้างั้นก็ลองหาที่อื่นที่มันห่างกว่านี้อีกสักหน่อยได้ไหม ค่ะค่ะ เดี๋ยวพวกเราหาเองก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไรหรอกครับ เป็นหน้าที่ทางรีสอร์ทของเรา ไม่เป็นไรค่ะ พอดีว่าวันนี้พวกเรากำลังจะเช็คเอาท์ออกไปทำธุระที่อื่นพอดีค่ะ ถ้าอย่างนั้นรบกวนคุณลูกค้าไปกรอกข้อมูลนะครับ ทางเราจะติดต่อเพื่อชดเชยค่าเสียหาย และค่าทำขวัญให้นะครับ ได้ค่ะ ขอโทษอีกครั้งนะครับ ขอบคุณค่ะ จะเช้าแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราเตรียมตัวไปซื้อของเข้าป่ากันเลยดีไหม อืม โอเค บุญเคยเข้าป่ามาก่อนเนาะ ก็4-5 ครั้งแหละ ตอนไปช่วยชาวบ้านโดนของ ต้องบุกเข้าไปช่วยถึงขนาดนั้นเลยเหรอ ในเมื่อเขาเลือกเราแล้วอะแปลว่าชะตามันต้องกัน เราว่าไม่ต้องหาที่พักแล้วแหละ เดี๋ยวเราเข้าป่าเลยแล้วกัน ทำไม กลัวเหรอ แต่มันเป็นทางเดียวที่จะทำให้เรารอดพ้นจากวิบากกรรม กลัวยังไงก็ต้องยอม บุญ รถเป็นไรก็ไม่รู้อะ งั้นวินเปิดฝากระโปรงรถให้เราหน่อย ซ่อมไม่ได้เลยเหรอ อีก10 โลอ่ะ เราคงต้องเดินไปนะ โห 10 โลเลยนะ งั้นเราพักกันก่อนก็ได้ ไป
ก็ได้ค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ โหดีเนี่ยที่ลุงเขาให้ติดรถมาด้วยอะ แต่ทีเนี่ย เราต้องผ่านพี่รปภคนนั้นไปให้ได้ เพื่อที่จะได้เข้าป่าหลังรีสอร์ทวิน สวัสดีค่ะ พอดีว่ารถเสียค่ะ แถวนี้พอจะมีช่างซ่อมบ้างไหมคะ ค่ะ งั้น ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ คุณเข้ามาได้ไงครับ ไม่รู้หรือยังไงครับว่าที่นี่เขาปิดปรับปรุง มาลับๆล่อๆแบบนี้ มาขโมยของใช่ไหมครับ ไม่ใช่ค่ะไม่พอดีว่าเมื่อคืนมาพักที่นี่ค่ะ แล้วลืมของเอาไว้อะค่ะ ลืมอะไรครับ ผมช่วยหาไหมครับ เอ้า ตกลงหาอะไรกันแน่ครับ สร้อยค่ะ แฟนฉันให้ไว้เป็นเครื่องราง ลืมไว้ที่ไหนครับ น่าจะบนโต๊ะเครื่องแป้งเฮือนกาแลหมายเลข4อะค่ะ เข้าไปไม่ได้หรอกคุณ เพราะเขาปิดซ่อมแซมอยู่ ไฟไหม้ทั้งหลังแบบเนี้ยนะ อะไรก็ไม่เหลือแล้วครับ เชิญคุณออกไปได้แล้วครับ ถ้าคุณยังขืนไม่ออกไปแล้วก็ ผมนี่แหละจะจับคุณส่งให้ตำรวจเดี๋ยวนี้เลยครับ ขอโทษนะคะ จริงๆ พวกเราจะไปล่าท้าผีกันที่ป่าหลังรีสอร์ท ให้พวกเราเข้าไปเถอะนะคะ ช่วยหน่อยนะคะ มันอันตรายนะครับ จะเข้าไปจริงเหรอครับ ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณนะคะ พร้อมไหม
งเดินทางไปบำเพ็ญศีลที่อื่นแล้วมั้ง คุณทำไรอ่ะ พิธีเบิกไพร ตั้งจิตให้มั่นนะ แล้วก็พูดตามเรา เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าป่าเจ้าเขา ผีเหย้าผีเรือน ผีเหย้าผีเรือน เจ้าของที่เจ้าของทาง เจ้าของที่เจ้าของทาง วันนี้ลูกขออนุญาต วันนี้ลูกขออนุญาต ทำพิธีเบิกไพร ทำพิธีเบิกไพร เพื่อตามหาพระธุดงค์ เพื่อตามหาพระธุดงค์ และบ้านพักตากอากาศ และบ้านพักตากอากาศ ของตระกูลนรการกุล ของตระกูลนรการกุล ขอให้ภารกิจครั้งนี้ ขอให้ภารกิจครั้งนี้ สำเร็จลุล่วง สำเร็จลุล่วง และกลับออกไปอย่างปลอดภัย และกลับออกไปอย่างปลอดภัย หากลูกกระทำผิด หากลูกกระทำผิด ล่วงล้ำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ล่วงล้ำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ตั้งใจก็ดี ตั้งใจก็ดี มิตั้งใจก็ดี มิตั้งใจก็ดี ลูกขอกราบขอขมา ลูกขอกราบขอขมา มาณที่นี้ด้วยเจ้าค่ะ มาณที่นี้ด้วยเจ้าค่ะ ไปกันเถอะวิน ห้ามเหยียบเด็ดขาดเลยนะ แล้วเราจะไปไงอ่ะ เชื่อกันหมดตรงนี้แล้วอ่ะ เราไปทางนู้นกัน พุทโธกันจะพุทโธ อากาเสจะ ทีปังกะโรมิ พ
นี่ บุญใช่พารูปนั้นปะ วิน กิน แต่ทำไมเราถึงต้องกินแบบ กิน โอเคโอเคโอเค พุสะนะโสนะโมพุทธายะ ทุกชีวิตตัมะชีวิมหาสัตถีวัสสหัสสานินัตถิอันโต กุโตอันโต โสหังนูนะอิโต คันตวายโยนิงลัทธานะมนุสิ เราขอโทษที่ช่วยอะไรไม่ได้เลยนะ แค่ช่วยเชื่อใจเราก็พอแล้ว เมื่อกี้บุญสวดคาถาอะไรอ่ะ คาถาหัวใจเปรต เอาจริงๆ เราไม่ได้อยากไล่เขาไปหรอก แต่ว่าพวกนี้มันบาปหนามาก ต่อให้แผ่เมตตาไปยังไงเขาก็ไม่รับ ไปกันเถอะ เรายังไหว แค่ล้านิดหน่อย แถวนี้ปลอดภัยดีแล้ว เราขอไปไหว้เจ้าป่าเจ้าเขาก่อนนะ จะได้พักกินอะไรกัน เพราะหลังจากนี้เนี่ย เข้าป่าลึกไป เราไม่รู้เลยว่าจะเจอกับตัวอะไรอีก เมตตัญจะสัพพโลกัสสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมานัง ลูกขอให้เทวดา เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าที่เจ้าทาง โปรดเมตตาและคุ้มครองลูกกับบินวี ให้รอดพ้นจากสัมภเวสีที่คิดปองร้ายด้วยเถิดเจ้าค่ะ ขอบคุณนะ กินได้เหรอ หอมพีชมากอะขอบคุณนะ เ
แล้ว เราจะไปทางไหนกันต่อดีอะ พี่บุญคิดถึงหนูใช่ไหม ด้วง ไม่ได้คิดถึงซะหน่อย แค่จะใช้งาน พี่อยากให้ด้วงตามหาพระธุดงค์รูปหนึ่งอะแล้วก็บ้านหลังนี้ พระอยู่ทางเหนือ ส่วนบ้านอยู่ทางนู่น แต่หนูเข้าไปไม่ได้หรอก มีคนลงอาคมไว้ เอาถ้าเกิดช่วยไม่ได้แล้วจะมาทำไมล่ะเนี่ย ก็พี่บุญคิดถึงหนูไม่ใช่เหรอ หนูได้ยินพี่เรียกชื่อปุ๊บ ก็มาปั๊บเลยนี่ไง ไปก่อนนะ แม่เรียก เดี๋ยวหนูโดน งั้นก็ไปเลย ถ้าไปช้านะ โดนฟาดตัวเขียวแน่ กลับมาจัดการเร็วๆนะ ทุกคนรออยู่ มันไม่ยอมให้เราไปเจอพระธุดงค์รูปนั้น แต่ถ้าเกิดจะให้เดินตรงไปตามทางเรื่อยๆ แบบที่ด้วงบอกเนี่ยไม่ได้ มันน่าจะหลง เข็มทิศใช้ไม่ได้แบบนี้ก็แย่ดิ ทิศเหนือ มันคือทางเดียวกับที่ด้วงบอกเลยว่าพระธุดงค์อยู่ตรงนั้น เราจะเชื่อใจเข็มทิศได้ใช่ไหมอะ เราก็ไม่แน่ใจอะแต่ว่าตอนเนี้ยเราอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้ว แปลก พระธุดงค์ไม่น่าเข้ามาบำเพ็ญศีลในป่าลึกขนาดเนี้ย หลงทางเหรอ ไม่หลง เข็มทิศชี้ไปทางเหนือ เรามาถูก วิน รีบไปจากที่นี่กันเถอะ ถ้าเจอพวกมันอีกอะสาดน้ำมนต์ใส่เลยนะ วินเป็นไรไหมอะอดทนหน่อยนะ เรารีบไปกันต่อเถอะ เร็ว คุณ
ทำไมพวกมันถึงไม่ตามเรามา เรารู้สึกเหมือนว่าพวกมันกำลัง กลัวอะไรบางอย่าง ใช่ เหมือนพวกมันกำลังกลัวอะไรบางอย่าง เราโดนผีจอมขวัญหลอกแล้วล่ะ นี่มันทิศใต้ คืนนี้เราคงต้องนอนที่นี่นะ แต่เราไม่อยากนอนที่นี่อ่ะ เรากลับกันไปทางเดิมไม่ได้หรอ แต่มันใกล้จะมืดแล้วอะน้ำมนต์ก็หมดแล้วด้วย ตอนกลางคืนในป่ามันอันตรายวิน แต่เรา อย่าฝืน ไม่งั้นคืนนี้เราได้ตายจริงๆแน่ มีอะไรเปล่าอ่ะ อาคเนยะเยอาคิไทยหกัง อุบัติที่เกิดทิศอาคเนย์จะเกิดไฟไหม้ ต้องร้อนใจ มันคืออุบัติพยม มันคืออะไรอ่ะ บ้านสั่น คานหัก นกแสก ผีหัวเราะ ทั้งหมดที่เกิดจากเทพพยดาสำแดงเดชให้เรารู้ว่าจะเกิดภัย ต้องทำบัตรพลี แก้อุบาทจากร้ายให้กลายเป็นดี คุณธมนนี่เก่งจังเลยนะคะ ร้อยมาลัยเป็นด้วย พอดีว่าฉันร้อยให้คุณแม่นะคะ ใกล้จะวันแม่แล้ว คุณธมนรอคุณปิยดาอยู่เหรอ ค่ะ คุณแม่กับน้องขวัญไปทำธุระที่ตัวเมือง ฉันก็เลยร้อยมาลัยรอท่านกลับนะคะ งั้นฉันรอเป็นเพื่อนคุณนะคะ แต่ว่า สอนฉันร้อยมาลัยบ้างสิคะ วิน เดี๋ยวถือเข็มทิศแล้วก็เดินตามเรามานะ ข้าพเจ้าขอน้อมถวายเครื่องขอขมา ด้วยรูปปั้นพระยมทรงกระบือ
ขอท่านโปรดรับไว้เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้า และผู้ติดตามด้วยเถิดเจ้าค่ะ ไม่ได้ เราแก้อุบาทไม่ได้ ต้องรีบแล้ว เราต้องออกจากที่นี่พรุ่งนี้ก่อนเที่ยง ลองสำรวจดูก่อนเผื่อเจอเบาะแสอะไรเพิ่มเติม คุณไหวเปล่า ถ้าไม่ไหวรออยู่ตรงนี้ได้นะ เราไหว หน้ามืดนิดหน่อย เป็นวนตามหลังเรามานะเราชินกับพวกความอึดอัดกดดันแบบนี้แล้ววนปรับตัวก่อนนะ คุณห้องนี้เป็นห้องของจอมขวัญไม่ผิดแน่ กลัวพวกเราชนะจอมขวัญถึงได้เอาแต่ขัดขวางกันไม่ยอมหยุดแบบเนี้ยคนปากเก่งเมื่อตอนแรกหายไปไหนหมดละอย่าเสือกสวัสดีอีกครั้งนะคะพี่กรณ์ทำหน้าแบบนี้จำกันได้แล้วเหรอคะเป็นเลวคนทรยศอย่างพี่กล้าด่าขวัญว่าเลวด้วยเหรอ ไอ้คนหลายใจแรกๆมึงก็ดีกับกูทุกอย่างคอยดูแลเอาใจใส่กูหลงคาลมกับความรักจอมปลอมที่มึงสร้างขึ้นมาคงมีแต่คุณพ่อกูเท่านั้นที่เห็นความเลวของมึงเขาถึงคอยเตือนว่ามึงมันชั่วขอให้กูเลิกกับมึงทั้งที่แม่พยายามหาผู้ชายดีๆให้กับกูแต่กูกลับรักมึงมากจนไม่สามารถรู้สึกกับใครได้อีก